ถ้าไปโชว์เลยแล้วแบบก็มันเหมือนเล่นไม่เป็นอะยังดูเอาจริงๆเราอาจจะเล่นเป็นในระดับหนึ่งแหละแต่อยากแบบให้ดูเล่นเป็นมากกว่านี้ น่ารักหมดเลยทั้งฮอนทั้งแซมคิมเลยทุกคนตั้งใจมากตอนที่อัดแล้วคุมอัดผมอะทุกคนแบบตั้งใจจริงผมว่าด้วยความที่เราอยู่กับมันทุกๆวันมันเลยแบบค่อยๆเป็นทีละสเต็ปนี่แหละครับผมความรู้สึกของช่วงแรกๆตอนที่เราเริ่มมาอยู่ตรงนี้เรามีความรู้สึกยังไงแล้วตอนนี้มันต่างจากวันนั้นยังไงบ้างก็ความต่างกันเหรอครับมันอยู่ในจุดที่แบบคือเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะเราเหมือนเมื่อก่อนความรู้สึกแบบเฮ้ยเราเหมือนแบบเราได้งานหนึ่งมันคงได้งานนี้มันจะเจ๋งมากๆเลยนะในปัจจุบันนะครับผมเหมือนตอนที่เราได้งานนี้แล้วอะไม่ได้ตื่นเต้นเท่าความรู้สึกตอนนั้นแต่คือถึงเวลาจริงแล้วอะเราโฟกัสว่าเอ้ยเราต้องทำงานนี้มันเต็มที่ยังไงอะไรยังไงบ้างความรู้สึกแบบต่างกันความโฟกัสแล้วกันครับผมโฟกัสเมื่อก่อนจะเป็นแบบมันน่าจะตื่นเต้นมากเลยแต่โฟกัสปัจจุบันจะแบบเฮ้ยงานนี้มันต้องทำยังไงให้แบบเพอร์เฟกต์ที่สุดทำงานให้แบบเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยครับก็เราบอกว่าคำว่าเพอร์เฟกต์มันถึงขั้นโปรเฟชชั่นอลิสต์นะเราต้องแบบเป๊ะทุกอย่างทำให้มันอะไรขนาดนั้นต้องบอกว่าทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับผมถ้าถามว่าเป๊ะทุกอย่างก็คงใกล้ๆคำนั้นเหมือนกันนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วถามว่ตัวงานที่เราทำอยู่ครับผมเหมือนคนที่เป็นมาตรวัดสำหรับเราอ่ะมันมีหลายคนมากๆทั้งนอกจากตัวเราเองแล้วทีมงานต่างๆด้วยผู้ชมต่างๆลูกค้าอีกมันเลยทำให้เราต้องเต็มที่กับงานเพื่อให้เขาเรียกว่าคนเหล่านี้สบายใจในการทำงานอย่างง่ายๆเลยสมมติว่าถ้าเราแบบไม่เต็มที่กับงานมาถึงท่องสคริปต์ไม่ได้โอ้โหกองรันช้าทั้งกองเลยนะแล้วแบบทุกคนมีเวลาเลิกงาน แล้วถ้าข้อเสียของเราอันเนี้ยมันทำให้ทุกคนเลิกช้าแล้วแบบโหคนในกอง50 คนเนี้ยต้องมาเลิกช้าเพราะเราทุกคนโหแล้วก็ยิ่งลำบากใจอีกมันเลยยิ่งทำให้เราต้องแบบเต็มที่กับงานมากขึ้นเลยวันนี้คือแบบเป็นตัวอย่างซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีแบบเกิดขึ้นกับเยอะมากๆแล้วก็หลากหลายงานในหลากหลายรูปแบบมากๆอะไรเงี้ยครับผมการตอนเป็นนิวทุกวันเนี่ยที่แบบประสบความสำเร็จมาเท่านี้แหละมันเขาเรียกว่าจากตอนแรกของเราอะไรเงี้ยมันไกลจากจุดเป้าหมายแรกมากแค่ไหนก็ตอนที่ได้ฝึก acting ครับตอนนั้นที่ไปเรียน acting มา2 ปีเป็นการเป้าหมายหลักจริงๆก็คือไปเล่นฮอลลีวูดอยู่ดีนะตอนนี้ยังไม่ถึงเหมือนกันตอนนี้ยังไม่ถึงถ้ามีโอกาสถึงก็จะดีมากๆแต่ก็ไม่คิดว่าเรื่องการทำงานที่หลากหลายหรือว่าจำนวนแฟนคลับอะไรพวกนี้ครับผมก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้เหมือนกันก็สุดยอดมากๆไกลกว่าที่คิดไว้อยู่ใช่ไกลกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆครับผมโอ้ยชมบ่อยเอาจริงๆแค่แบบเอาจริงอยากให้ทุกคนชมตัวเองนะเพราะว่าในปัจจุบันนะแค่อยู่รอดมาได้ในแต่ละวันก็เก่งมากๆแล้วนะโหแต่ละคนเจอปัญหาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยปัจจุบันแค่แบบโอ้โหได้กลับบ้านนอนสบายๆเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะบางคนไปถึงเวลานอนยังเครียดนอนไม่หลับอย่างนี้อย่างนั้นเลยเอาจริงๆแค่ได้นอนหลับสบายก็ควรจะขอบคุณตัวเองนะครับว่าเก่งมากๆเลยที่ทำให้ตัวเองนอนหลับสบายได้ในแต่ละวันแสดงว่ามีคำที่ใช้แบบว่าชมตบบ่าตัวเองเรื่อยๆมีตบบ่าตัวเองก็ขอบคุณตัวเองนั่นแหละก็อย่างแรกก็ขอบคุณที่แบบเหมือนอยู่ด้วยกันมาโดยตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเป้าหมายในแต่ละวันว่าวันนี้เราทำงานนี้ดีมากเลยนะทำงานนั้นดีมากเลยก็ชมตัวเองครับผมเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นั้นใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆเลยหรือแบบวันนี้ได้ออกกำลังกายก็ชมตัวเองเลยขอบคุณมากเลยนะที่วันนี้ออกกำลังกายครบ1 ชั่วโมงอะไรหรือวันนี้แบบวันนี้ลดแป้งได้แล้วก็ขอบคุณตัวเองสิ่งเหล่านี้เลยครับผมหรือวันนี้แบบหวังอยากกลับบ้านไปดู Eternal แล้วได้กลับไปดู Eternal ก็อาจจะขอบคุณตัวเองเหมือนกันว่าวันนี้มีเวลาดูหนังด้วยใช่ครับผมเพราะว่าเอาจริงๆเป้าหมายแบบบางทีแบบเป้าหมายใหญ่มากๆเลยครับพอเราไปถึงตรงนั้นแล้วอะความรู้สึกไม่ได้เหมือนตอนที่เรามองเป้าหมายนั้น
แบบพอบางทีไปถึงแล้วอาจจะเฉยๆก็ได้ แต่ว่าถ้าระหว่างทางมันแบบมันแฮปปี้ระหว่างทางอะเป้าหมายนั้นอะมันจะสวยงามเอง ถ้าเราไปถึงแบบมีเป้าหมายแล้วระหว่างทางมันตะกุกตะกักมีปัญหาเยอะแยะไปถึงเป้าหมายอะหลายๆครั้งก็บอกเลยว่าไม่แฮปปี้เลยคือตอนนี้เจอแล้วใช่ไหมเป้าหมายที่แบบมีความสุขระหว่างทางด้วย ใช่แล้วก็แบบหาอาศัยแบบเหมือนมันเป็นการเลือกเส้นทางแล้วกันครับเลือกวิธีการนั่นแหละพูดง่ายๆคือเรื่องวิธีการบางทีแบบเหมือนวิธีการนี้มันอาจจะเร็วมากๆนะแต่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่หรอกไปถึงปุ๊บอาจจะแบบได้แล้วแต่ก็แบบรู้สึกว่าทำไมเหนื่อยจังเลยทำไมเซ็งจังเลยอะไรกับวิธีการบางอันอาจจะรู้สึกว่าแบบมันอาจจะต้องมีความเหนื่อยหน่อยแต่ว่าแฮปปี้ด้วยไปถึงเป้าหมายปุ๊บมันจะรู้สึกว่าเห็นคุณค่ากับมัน คือไม่ได้วิ่งคาร์ดิโอไปเรื่อย ก็แล้วแต่ละกัน บางทีวิ่งก็ดีเหมือนกันบางทีถึงแล้วก็ดีเหมือนกัน ๆแล้วมาถึงการเติบโตในเขาเรียกว่าวัยวุฒิการเป็นผู้ใหญ่ รู้สึกยังไงรู้สึกว่าตอนเด็กๆคิดว่าเราจะโตมาเป็นผู้ใหญ่แบบไหนก่อน ตอนถ้าเด็กมากๆก็อยากเป็นนักบินอวกาศนะโตมาอยู่ในอวกาศแล้วกัน ก็ส คือ เปซแมนเนี่ย Spaceman ตอนเด็กๆอ่ะชอบการ์ตูน เรื่องชาแมนคิงมาก แล้วไอ้ตัวพระเอกอ่ะไอ้โยที่ชื่อโยครับผมจะเป็นตัวที่ อยากเป็นผู้ใหญ่ที่นอนอยู่บ้านสบายๆ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราแบบโตมาแล้วได้อยู่สบายๆคงแฮปปี้มากเลยแต่ปัจจุบันก็คือแบบโอ้โหทำงานแต่ละวันไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยครับก็แตกต่างจากที่ตอนเด็กวางไว้เหมือนกัน ถ้าตอนเด็กจะมองแล้วว่าคนอายุ30เขา จะเป็นยังไง โตขนาดไหนแล้วครับ ตอนนั้นแบบถ้ามองป๊ามาแล้วกันเขาก็มีธุรกิจแล้วแบบตอนนั้นคือ33คือมีลูกแล้วไงมีผมมีน้องแล้วก็เลี้ยงดูผมเลี้ยงดูน้องอะไรเงี้ยผมก็คือถ้าเปรียบเทียบกันโหต่างกับตัวเองเยอะก็เลยรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกัน ก็ค่อนข้างต่างจากที่คิดไว้เหมือนกัน เพราะอย่างบางคนเนี่ยที่เขาบอกว่าแบบตอนดูเหมือนที่รถไฟฟ้าที่30ดูแบบรู้สึกแก่มากแต่พอไปถึงเวลานั้นจริงๆมันไม่ใช่คนที่แบบแก่หรืออะไรขนาดนั้นกลับเป็นคนที่กำลังเป็นประกายในช่วง30ใช่มันอยู่ที่ใจแหละผมว่า ถ้าใจเราเด็กเราก็เด็ก ใจเรามีไฟก็มีไฟอะไรเงี้ยครับใจเราคิดว่าเราแก่ก็คือแก่แล้วแหละมันอยู่ที่อินเนอร์นะผมว่า อินเนอร์คุณตอนนี้เป็นยังไง 20ไง อินเนอร์ก็คือตอนนี้20 เป็นหนุ่มอ่ะ เป็นหนุ่ม แล้วตอนนี้เรารู้สึกว่ามิวสุภสิทธิ์เนี่ยเป็นผู้ใหญ่แบบ เป็นผู้ใหญ่แบบไหนล่ะครับ ยังไม่รู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่เลยอะ เป็นแบบต้องบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเรื่องความเป็นผู้ใหญ่อะยากมากในการแบ่งว่ายังไงเพราะแต่ละคนมันมีมุมที่แบบบางทีมุมเขาก็ดูโตบางทีมุมก็ดูเด็กอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบพูดยากเหมือนกัน อันนี้แบ่งไม่ถูกเหมือนกัน ก็เลยบอกว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะหลากหลายแล้วกันครับผมแต่ก็อยากใช้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ มันมีเรื่องที่แบบต้องรับมือในแบบผู้ใหญ่ปะ โหแน่นอนครับผมตอนนี้พอเป็น CEO แล้วอะในการประชุมต่างๆ เราต้องพูดกับคนที่อายุเยอะกว่าเราก็เยอะเหมือนกัน อายุน้อยกว่าเราก็เยอะเหมือนกันทำให้แบบเขาเรียกว่าต้องมีวุฒิภาวะที่หลากหลาย มีความอ่อนน้อมด้วย แล้วก็มีความน่าเชื่อถือด้วยครับผมปนกันไป แล้วอย่างถ้าตอนเนี้ยการรับมือกับแบบอย่างเรื่องข่าวหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยดีมากขึ้นปะกับเรื่องดราม่าที่แบบเราสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อะ ครับ ดีมากขึ้นปะ ก็ถามว่าดีมากขึ้นไหมแล้วครับ ก็ดีนะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนตัดอะไรออกไปได้เยอะเพิ่มมากขึ้นครับผมก็การที่เราแบบเอาคอมเมนต์บางอันมาใส่ใจเมื่อก่อนอาจจะเยอะมากๆ ตอนนี้ก็ลดน้อยลงแหละเราเก็บเอาแต่คอมเมนต์ที่เขาเหมือนแฮปปี้กับเราแล้วก็คิดกับเราเชิงโพสิทีฟมาดีกว่าครับผม นานไหมกว่าจะแบบว่าเขาเรียกว่าบรรลุได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่บรรลุหรอก บรรลุ มันก็จะเป็นแล้วแต่ช่วงอารมณ์ของเราด้วยเหมือนกัน บางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราควบคุมได้ แต่แน่นอนว่าควบคุมได้มันก็ต้องมีช่วงเวลาที่ควบคุมไม่ได้เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วเรามีสติและรู้ตัวเองเร็วแค่ไหน สุดท้ายแล้วบางทีมันอาจจะแบบบางทีเรา move on ได้บางทีก็อาจจะ move on ไม่ได้ กลับไปเห็นแล้วก็อาจจะ move on ไม่ได้ก็ได้ อาจจะต้องใช้วิธีอื่น เช่นการตัดออกไปเลย เช่นแบบปิดโซเชียลไปเลยนะ แล้วแบบมาอยู่กับสิ่งอื่นดีกว่าอะไรก็มี หรือบางอันเราก็จะรู้สึกว่าโหอ่านแล้วแบบ
ฉันเข้าใจเธอที่เธอว่าฉันเพราะอะไร บางทีโมเมนต์นี้ก็มีเหมือนกันครับผม อ่ะแล้วความเจ็บปวดของการเป็นผู้ใหญ่ ความเจ็บปวดของการเป็นผู้ใหญ่เหรอ อืม ความเจ็บปวดของการเป็นเรื่องความคาดหวังครับ ผมรู้สึกว่าพอยิ่งอายุเยอะขึ้น ยิ่งโดนคาดหวัง แบบเหมือนประมาณว่า มันจะมีคำที่แบบโตแล้วนะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ได้สิอะไรอย่างนี้ครับผมซึ่งทำได้ไม่ได้ก็เรื่องของเราไหม จริงๆก็มันต้องบอกว่าต้องแล้วแต่คนด้วยว่าตามที่พูดบ่อยๆแหละเหมือนแต่ละคนเขามีการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน ต้องถามว่าความคาดหวังเนี้ยมันเหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาหรือเปล่า ถ้ามันเหมาะสมแล้วเราทำไม่ได้ตามที่หวังหรือว่า KPI เลยกันพูดว่าเป็น KPI เลยไม่ถึง KPI ถูกแล้วที่เขาจะว่า แต่ถ้าสมมติว่าสิ่งที่คาดหวังมันโอเวอร์จากหน้าที่การงานเขาอะก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาหรือเปล่าเพราะว่าสเปคที่เรารับเข้ามามีเท่านี้แต่เมื่อกี้ก็แอบคาดหวังคำตอบ ก้าวหลังคือตอบว่าปวดหลัง มันไปปวดหลังได้ไงอะ แล้วพี่บอกว่าโตแล้วปวดหลัง อ๋อ คาดหวังเหมือนกัน คาดหวังเขาตอบว่าปวดหลัง เวลาปวดหลังเนี่ย อันนี้ความเจ็บปวด เป็นความเจ็บปวดจริงๆต้องบอกว่าบอกน้องๆแล้วกันครับผมดูแลสุขภาพดีๆครับ ตื่นมาไม่ปวดหลังเป็นล่าอัมเสริม อยากให้เขาเรียกว่าอะไร stretching บ่อยๆแล้วกัน stretching บ่อยๆก็ช่วย กับหาเตียงดีๆ เตียงแข็งก็เมื่อยอยู่นะ ไม่ต้องเห็นว่าการเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราร้องไห้ได้ไหม ได้สิใครก็ร้องไห้ได้เด็กก็ร้องไห้ได้ ก็เลยไม่เห็นแปลกเลย แล้วทุกวันนี้แบบบอกได้ไหมว่าแบบร้องไห้กับเรื่องอะไรมากที่สุด เรื่องอะไรหรอครับปกติผมจะชอบร้องไห้เรื่องแบบเรื่องแฮปปี้เวลาแบบซาบซึ้งอะไรพวกนี้ชอบร้องไห้ถ้าลองกับเรื่องอะไรมากสุดก็ดูหนังมั้ง ดูหนังแล้วชอบร้องไห้เลยครับ ร้องไห้ล่าสุดคือเรื่องอะไร ล่าสุดตอนนั้นมันจะเป็นโดเรมอนมั้งสแตนบายมีภาค 2อะที่เรื่องเป็นคุณย่าโอ้ยแล้วที่พาคุณย่ากลับมาดูโนบิตะแต่งงานอะโอ้ร้องไห้จะพูดแล้วจะร้องไห้ ซึ้งจังเลยอะ โอเคแล้วบทเรียนของการเติบโตล่ะสำหรับมิว บทเรียนของการเติบโตเหรอครับบทเรียนของการเติบโตอย่างแรกก็คือทำเต็มที่ครับผมเพราะว่ากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นี่ก็โอกาสเรื่องโอกาสเหมือนกันครับผมเพราะว่าบางทีมันผ่านไปแล้วคือผ่านไปแล้วเรากลับไปเอาโอกาสนั้นไม่ได้อีกเหมือนกัน แล้วก็การเรียนรู้ครับการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดเราไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่โรงเรียนที่มหาลัยเราสามารถเรียนรู้ได้กับทุกแบบเลยแล้วก็เรื่อง mindset ครับ mindset สำคัญมากๆบอกว่า mindset เป็นตัวบ่งบอกเลยว่าแต่ละคนเป็นยังไงแล้วก็หลายคนไม่ค่อยระวังเพราะว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเวลาคุณพิมพ์อะไรไปนั่นคือบ่งบอกความเป็น mindset ของคุณนะหลายคนเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยแบบเราเป็นแบบแอนโนนีมเราเป็นแอคอะไรก็ไม่รู้อวตารขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ไปแบบไม่ใช่ตัวเราหรอกแต่สิ่งที่มันหลุดออกมาคือตัวคุณมันคือ mindset ในจิตของคุณว่าคุณเป็นคนยังไงก็มีสติด้วยถ้าเราว่าอะไรใครไปเราไม่อยากเป็นอย่างนั้นเราไม่อยากเป็นอย่างนี้ไม่ชอบคนแบบนั้นเลยอย่าทำตามเขาอย่าทำแบบเขาครับผมแล้วก็เรื่องการมีสติสำคัญครับแล้วก็จุดมุ่งหมายระหว่างทางก็ถ้าทำให้มันดีไปเรื่อยๆสุดท้ายจุดมุ่งหมายคุณไม่ว่าจะเป็นยังไงมันก็ดีแหละ แล้วความสุขของมิวสุภสิทธิ์ในวันนี้คืออะไรคะ ความ เป็นคำถามที่ต้องถามทุกทีเลยอะ จริงก็ยังตอบเหมือนเดิมอยู่นะครับความสุขก็คือสิ่งรอบตัวนี่แหละเราสามารถแบบหาความสุขได้จากสิ่งรอบตัวเลยอาจจะแบบเนี่ยท้องฟ้าวันนี้สวยมากๆหรือว่าโหยได้ทานน้ำ ทำไมน้ำเย็นจังเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะแฮปปี้ก็ได้นะในอากาศที่ร้อนหรือว่าตอนที่เราไม่ค่อยสบายตัวอะไรพวกนี้ครับการที่ได้นอนกลางวันก็อาจจะแฮปปี้มากๆก็ได้แล้วอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนมีความสุขรอบตัวอยู่แล้วแต่สุดท้ายแล้วเลือกที่จะมองหรือเปล่าเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนเกิดเนาะสุขภาพถ้าถามว่าของขวัญที่ดีที่สุดที่มอบให้ตัวเองตั้งแต่แบบเด็กจนถึงทุกวันเนี่ยคิดว่าคืออะไรอะ
ของขวัญเหรอครับ อืม คือความเต็มที่นี่แหละครับผม อืม ความเต็มที่ในทุกๆเรื่องเลย อืม มันทำให้เรามาถึงจุดตรงนี้ได้ อืม ก็คือสุดยอดมากๆเลย แล้วมีของขวัญที่อยากได้อีกปะ ของวันที่อยากได้นะครับ อยากไปอวกาศจังเลย อยากไปเห็นโลกจากมุมมองข้างนอกอะไรว่าจะเป็นยังไง อยากเจอเอเลี่ยนจังเลย เป็นคนชอบไซไฟ ตอนนี้ก็เจอมิวเลียนที่แบบนะ เจอมิวเลียนก่อน อยากได้ ฝากติดตามดูช anel ด้วยนะครับผม ก็จะถ่ายทำเร็วๆนี้แล้ว ฝากให้กำลังใจผมกับทีมงานด้วยนะครับ